นนี้ก็เป็น Vios Gen 1นะครับเกียร์ออโต้นะครับกับกล่อง KKT นะครับ 2.1 Pro นะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องเดิมครับมีหัวฉีด Mazda สีเขียวนะครับแล้วก็E85 นะครับนอกนั้นก็เดิมๆหมดนะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่าวิ่งเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็มี Launch Control นะครับ 4,500 rpm นะครับเดี๋ยวผมจะออกตัวกับ Launch Control นะครับแล้วก็โดยใช้เกียร์ออโต้นะฮะมาดูกันครับ